แรกก็คือเพื่อกำหนดโครงสร้างหรือเค้าโครงของกิจกรรมต่างๆที่ผู้วิจัยจะต้องทำนะคะเริ่มตั้งแต่การกำหนดสมมติฐานและการกำหนดตัวแปรคำนิยามนะคะต่อมาก็คือเพื่อวิเคราะห์ข้อมูลและกำหนดวิธีการนะคะแนวทางต่างๆทำทุกอย่างให้ได้มาซึ่งผลสรุปทางการวิจัยนี่ก็คือการออกแบบงานวิจัยก็คือต้องมีเค้าโครงงานวิจัยเกิดขึ้นนะคะว่าตั้งแต่ต้นเนี่ยทำอะไรยังไงบ้างนะคะเหมือนอย่างเงี้ยเราต้องตั้งว่าจะทำวิจัยเชิงคุณภาพหรือเชิงปริมาณเสร็จแล้วก็ดูว่าทำเรื่องอะไรแล้วก็ดูเรื่องวัตถุประสงค์ดูเรื่องปัญหาดูเรื่องสมมุติฐานดูเรื่องตัวแปรดูเรื่องขอบเขตการวิจัยใช่ไหมคะนี่คือทั้งหมดทั้งมวลที่เราจะต้องออกแบบการวิจัยขึ้นมาโดยคร่าวๆโดยที่ยังไม่วิจัยเนี่ยจะต้องรู้แล้วเนี่ยเราจะไปทิศทางนี้นะคะซึ่งในการออกแบบการวิจัยเนี่ยมันจะมีมากกว่าเมื่อกี้ที่เรียนมาคือมันจะเพิ่มเรื่องประชากรกลุ่มตัวอย่างแล้วก็วิธีสุ่มตัวอย่างด้วยนะคะเราจะได้รู้ว่าเราจะไปทำที่ไหนอย่างไรแล้วใช้ตัวที่เอามาใช้ในการวิจัยอย่างไรเช่นแบบสอบถามใช้เครื่องมือแบบสัมภาษณ์หรือเปล่าหรือแม้กระทั่งประชากรเนี่ยทั้งหมดคือจังหวัดจันทบุรีหรือว่าจะเอาระยองหรือว่าจะเอาตราดด้วยหรือว่าจะเอาแค่ชุมชนริมน้ำจันทร์แล้วถ้ามันแค่ชุมชนริมน้ำจันทร์มันจะใช้วิธีสุ่มตัวอย่างไรนะคะอันนี้ก็จะเป็นหัวข้อในวันนี้ตอนนี้นะคะหลักในการออกแบบการวิจัยวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์นะคะหลักแรกก็คือตัวแปรที่ต้องการวิเคราะห์เนี่ยควรมีความผันแปรมากที่สุดทั้งตัวแปรอิสระและตัวแปรตามนะคะแบบที่2นะคะหลักที่2ก็คือหากตัวแปรตามไม่ผันแปรหรือผันแปรน้อยมากแทบจะคงที่เมื่อเอาตัวแปรอิสระมาอธิบายหรือหาความสัมพันธ์ก็จะไม่สามารถอธิบายได้เพราะฉะนั้นผู้วิจัยจะต้องพยายามออกแบบการวิจัยหรือหาวิธีการที่จะวัดตัวแปรให้มีความน่าเชื่อถือนะคะในตัวนี้ที่บอกว่ามีความผันแปรหรือไม่ผันแปรมันคืออะไรตัวนี้นะคะในทางคำนวณโดยโปรแกรมซึ่งพวกเราเนี่ยจะได้ใช้ SPSS นะคะตัว SPSS ตัวแปรไม่แปรเนี่ยมันดูจากค่าซิกไม่ซิกนะคะสมมติค่าซิกไม่ซิกเนี่ยมันคือการบอกว่ามันเชื่อยอมรับในสมมติฐานหลักหรือสมมติฐานรองเท่านั้นเองนะคะถ้าซิกอาจจะเป็นยอมรับสมมุติฐานรองไม่ซิกก็คือยอมรับสมมุติฐานหลักนะคะเดี๋ยวเราจะมีเรียนรายละเอียดในการเรียนรู้ในบทอันนี้อีกทีหนึ่งนะคะอย่างบางตัวเนี่ยมันอาจจะได้ค่าซิกประมาณค่าซิกเนี่ยมันคือ0ถึงเป็นต้นไปถ้าสมมติซิกเนี่ยมันใกล้0มากเท่าไหร่แสดงว่ามันหาความสัมพันธ์แทบไม่ได้เลยเช่นค่าซิกมันอาจจะได้ 0.02 0.01 อย่างเงี้ยแสดงว่าตัวแปรระหว่าง A กับ B เช่นผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยมีการเปิดรับแค่มีค่าซิกแค่ 0.01 อย่างเงี้ยคือมันน้อยมากหมายความว่าแตกต่างแค่นิดเดียวเองเพราะฉะนั้นถ้าเรามีความแตกต่างทางตัวแปรเนี่ยมันน้อยมากระหว่างเพศหรือน้อยมากระหว่างช่วงอายุน้อยมากระหว่างศาสนาคือแหมแทบจะไม่มีความแตกต่างเลยมันถือว่าเป็นไม่สามารถหาคำอธิบายได้นะคะคือถ้ามันแตกต่างอย่างสุดๆเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ผู้วิจัยเนี่ยสามารถที่จะเอามาอธิบายปรากฏการณ์ได้ง่ายนะคะตัวนี้ก็คือเป็นหลักของการออกแบบการวิจัยเพราะฉะนั้นเราจะต้องพยายามออกแบบการวิจัยหาตัวแปรที่มันน่าจะมีความแตกต่างกันมากอย่างเมื่อกี้เนี่ยที่อาจารย์ใช้ตัวแปรว่าเป็นวัยว่าใช้วัยนักเรียนนักศึกษาวัยทำงานแล้วก็วัยเกษียณเพราะอาจารย์คิดว่า3วัยเนี้ยมันมีความแตกต่างทางด้านรายได้อย่างชัดเจนอย่างพวกเกษียณอายุเขาก็จะมีรายได้ชัดเจนเลยนะว่าเขาอายุช่วง60ขึ้นไปนี่คือรายได้มันคงที่และส่วนใหญ่นะแต่ถ้าวัยทำงานอาจจะมีตัวแปรด้วยนะคะว่ามันแตกต่างกันนะตัวสูงอายุเนี่ยอาจจะมีเงินเดือนที่แบบเยอะมากเลยอะไรเงี้ยมากกว่าวัยทำงานนะคะส่วนของ
เด็กเนี่ยมันก็ส่วนใหญ่เขาก็คงไม่มีเด็กคนไหนคือรวยทุกคนนะเนาะก็แล้วไม่มีใครจนทุกคนเนี่ยเขาก็คือจะมีเรทของเขาว่าถ้าเป็นในวัยเนี้ยเขาจะเที่ยวยังไงใช่ไหมเพราะฉะนั้นแต่ละวัยมันชัดเจนมากแต่ถ้าเอาแบบเป็นกลุ่มเป้าหมายเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยลำไพพรรณีอย่างเงี้ยถ้าเอานักศึกษาทั้งหมดมันก็อาจจะเป็นตัวแปรที่ไม่ดีนักในเรื่องของเอามาเปรียบเทียบเรื่องของรายได้เพราะว่าตัวแปรรายได้ของนักศึกษามันก็อาจจะแบบโอ้โหมันเท่ากันนะเนาะแต่ถ้าเป็นนักศึกษากับเกษตรกรกับชาวประมงหรืออะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะมีความแตกต่างกันเพราะฉะนั้นผู้วิจัยจะต้องออกแบบตัวแปรให้มันค่อนข้างเห็นได้ชัดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการจะใช้ตัวแปรใดเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับบริบทของงานวิจัยที่เราทำด้วยถ้าเราทำตัวแปรเรื่องของการผลิตรายการโทรทัศน์เราก็ต้องดูว่ากลุ่มเป้าหมายของเราคือใครใช่ไหมคะกลุ่มเป้าหมายของเราคือเด็กหรือเปล่าหรือเป็นผู้ใหญ่หรือเปล่าถ้าสมมุติว่าเป็นเด็กปุ๊บคุณก็ควรที่จะทำการวิจัยในรูปแบบของ case study เพราะว่ากลุ่มเป้าหมายมันก็คือเด็กมันเฉพาะอยู่แล้วใช่ไหมคะแต่ถ้าเป็นรายการพวกประเภทวาไรตี้คุณทำวิจัยเรื่องการเปิดรับรายการวาไรตี้อย่างเงี้ยแล้วเขาบอกว่าคนดูเนี่ยคือทุกเพศทุกวัยอันเนี้ยคุณสามารถที่จะใช้ลักษณะทางประชากรศาสตร์หรือตัวแปรทางด้านประชากรศาสตร์เนี่ยที่มันแตกต่างกันได้ใช่ไหมคะในเรื่องของรายได้เพราะว่ามันค่อนข้างจะมีความแตกต่างกันเห็นได้ชัดอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะดูเรื่องต่อมานะคะในบทที่3เนี่ยคุณจะต้องมีเรื่องของสถิติที่ใช้ในการวิจัยนะคะสถิตินะคะแบ่งเป็น2แบบใหญ่ๆนะคะอย่างแรกที่ในงานวิจัยก็คือสถิติเชิงพรรณนาแล้วแบบที่2คือสถิติเชิงอนุมานนะคะมาดูแบบแรกก่อนสถิติเชิงพรรณนาก็คือการบรรยายหรือเขียนเป็นตารางนั่นเองเพื่อแสดงค่าความถี่ค่าร้อยละค่าเฉลี่ยส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะคะเพื่ออธิบายข้อมูลของกลุ่มตัวอย่างเช่นลักษณะประชากรศาสตร์เช่นเพศหญิงใน400คนมี200คนคิดเป็น 50% หรือร้อยละ50อย่างเงี้ยค่ะเป็นการวิเคราะห์เชิงเป็นการบอกว่าเชิงพรรณนานะคะส่วนถ้าเป็นสถิติวิเคราะห์เชิงอนุมานก็คือการนำคำตอบจากการวิเคราะห์ที่อ้างอิงมาจากสมมุติฐานจากการวิจัยมาอธิบายความสัมพันธ์และหาการเปรียบเทียบสถิติเชิงอนุมานเช่นบอกว่าเพศชายนะคะมีการเปิดรับมากกว่าเพศหญิงตัวเนี้ยมันจะใช้สถิติที่เรียกว่าเชิงอนุมานเพราะฉะนั้นสถิติวิเคราะห์เชิงพรรณนากับสถิติวิเคราะห์เชิงอนุมานจะมีคำสั่งใน SPSS หรือการคำนวณที่แตกต่างกันดังต่อไปนี้นะคะสถิติวิเคราะห์เชิงอนุมานเนี่ยที่นิยมในการทำวิจัยเนี่ยก็จะมีเช่นอันนี้ในนิเทศศาสตร์หรือทางวิทยุโทรทัศน์จริงๆแล้วสถิติทางในการวิเคราะห์เนี่ยมันมีเป็นร้อยๆสถิติเลยนะคะแต่ว่าอาจารย์จะยกตัวอย่างสถิติที่ใช้กันมากแล้วก็นักศึกษาเข้าใจได้ง่ายนะคะอันแรกก็คือการทดสอบค่า T หรือเราเรียกว่า T test นั่นเองอันที่2เรียกว่าการทดสอบแบบ one way ANOVA นะคะอันที่3เรียกว่า least square difference หรือ LSD นะคะอันที่4เรียกว่าการหาค่าประสิทธิสหสัมพันธ์ Pearson correlation นะคะการทดสอบค่า T อันแรกนะคะ T test เป็นการทดสอบความแตกต่างของการเปิดรับข่าวสารของกลุ่มตัวอย่างที่มีลักษณะทางประชากรศาสตร์ต่างกันนะคะใช้ในกรณีตัวแปรนะคะมี2ตัวแปรเช่นเพศชายและเพศหญิงนักเรียนที่ได้เกรด A และเกรด F ก็จะใช้การทดสอบค่า T นะคะในการกำหนดนะคะเวลาที่เราจะใช้ในการวิเคราะห์นะคะนี่คือ T test ถ้าเป็นเพศชายเพศหญิงหรือแม้กระทั่งสมมติศาสนาเรายกแค่พุทธกับอิสลามอย่างเงี้ยค่ะก็ใช้การทดสอบค่า T ได้เหมือนกันทีนี้อันนี้สำหรับ2ตัวอย่างเท่านั้นนะคะมาเปรียบเทียบกันอันนี้ถ้ามากกว่า2ล่ะมันก็จะมีวิธีคิดอันนี้ค่ะเขาเรียกว่าการทดสอบการวิเคราะห์ความแปรปรวนทางเดียว one way ANOVA นะคะตัวนี้นะคะ
ถ้าสมมุติว่าตัวแปรมี2อันขึ้นไปเช่นช่วงอายุอย่างเมื่อกี้อย่างช่วงวัยเมื่อกี้ที่อาจารย์ยกตัวอย่างมีวัยทำงานวัยเรียนใช่ไหมคือ1ช่วงที่2ที่เลือกก็คือวัยทำงานใช่ไหมอันที่3ก็คือช่วงเกษียณก็คือวัยเรียนทำงานแล้วก็เกษียณ3อย่างเนี่ยก็คือเราใช้แบบ one way ANOVA นะคะ one way ANOVA เรียกอีกอย่างหนึ่งก็ได้นะคะว่า F test นะคะตัว F นะคะ F fat นะคะเมื่อเราหาว่ามันมีความแปรปรวนอย่างไรแล้วถ้าพบความแตกต่างในสมมุติฐานข้อใดเนี่ยจะเป็นการทดสอบรายคู่ด้วยการเปรียบเทียบเชิงซ้อนวิธี least square difference คือใช้ LSD มาใช้ว่าใน3ตัวแปรเนี่ยมีตัวแปรคู่ไหนที่เป็นคู่ต่างกันบ้างเช่นเราอาจจะพบว่าวัยเรียนกับวัยเกษียณอายุเนี่ยมีความแตกต่างกันถ้าในการวิเคราะห์เนี่ยตัวเลขเนี่ยมันจะออกมาเป็นค่าลบถ้ามีลบในตัวที่เป็นตัวแปรเดียวกันแสดงว่ามันจับคู่กันว่าเป็นตัวความต่างระหว่างคู่นี้คือตัวแปรระหว่างวัยนี้กับอีกวัยหนึ่งนะคะเดี๋ยวรายละเอียดจะมีในบทต่อไปนะคะแต่ให้ทราบไว้ว่าถ้าเป็นตัวแปร3ตัวแปรนะคะหรือ2ตัวแปรเป็นต้นไปเนี่ยเราใช้การวิเคราะห์ที่เรียกว่า one way ANOVA แล้วก็ least square difference นะคะต่อมาอีกอันนึงเมื่อกี้หาความแตกต่างใช่ไหมแตกต่างว่าผู้ชายผู้หญิงแตกต่างกันยังไงเมื่อกี้บอกช่วงวัยแต่ละวัยแตกต่างกันยังไงไปแล้วทีนี้มันจะเป็นการวิเคราะห์หาค่าความสัมพันธ์บ้างก็คือมีความสัมพันธ์กันหรือเปล่าเมื่อกี้บอกว่าสื่อมีอิทธิพลหรือสื่อมีผลทำให้คนมาเที่ยวหรือเปล่าใช่ไหมอันนี้หมายความว่าถ้าใช้คำนี้ปุ๊บมันแสดงว่าเป็นความสัมพันธ์แหละนะว่ามีความสัมพันธ์กันหรือเปล่าตัวนี้เราเรียกว่าการหาค่าสัมประสิทธิ์สหสัมพันธ์ Pearson correlation นะคะมันมีเพื่อทดสอบความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรต้นกับตัวแปรตามเช่นเพศมีความสัมพันธ์กับการเปิดรับชมรายการโทรทัศน์หรือเปล่านะคะเพศในกรณีนี้อาจารย์อาจจะแบบคิดขำๆก็ได้เพศอาจจะเป็นเดี๋ยวนี้มันเยอะเนาะเพศชายเพศหญิงแล้วก็อะไรนะเพศที่3ก็ได้หรือถ้ามีแค่2เพศก็หาความสัมพันธ์กันได้ว่าเปิดรับชมรายการต่างกันหรือเปล่าเดี๋ยวนี้เพศนะคะเขาก็มีทางของเขาอย่างเพศเนี่ยอย่างอาจารย์เพิ่งเสียดายวันนั้นวันพุธที่ผ่านมาอาจารย์เป็นวิทยากรไปบรรยายที่ริมกีนนี่แหละเรื่องการผลิตรายการโทรทัศน์แล้วมีน้องๆทั้ง10อำเภอในจังหวัดจันทบุรีเนี่ยเขาเป็นตัวแทนในการผลิตรายการโทรทัศน์เพื่อที่จะทำแล้วประกวดแล้วก็มาตัดต่อที่ช่อง11เนี่ยแล้วหนึ่งในนั้นของพวกเราเนี่ยก็คือนักศึกษาปี2วิทยุโทรทัศน์เนี่ยเขาก็เป็นตัวแทนของอำเภอเมืองในนั้นน่ะน่ารักมากเลยมันมีบางอำเภอเนี่ยเขาเป็นนักศึกษานักเรียนที่แบบเพศที่3เขาก็จะมีการเปิดรับสื่อที่แตกต่างคนอื่นเขาก็ไปเปิดรายการไอ้เนี่ยเคยเที่ยวไทยเคยดูไหมของ Green Channel นั่นก็คือแบบจะเป็นไอดอลของเด็กพวกนี้เลยคือเขาก็มี Channel ของเขาก็มีทางสื่อของเขาอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้วิจัยอาจจะอยากถามว่าการเปิดรับชมรายการโทรทัศน์ของสื่อแต่ละสื่อของแต่ละเพศเนี่ยต่างกันไหมเดี๋ยวนี้ทอมก็มีดีก็มีใช่ไหมเดี๋ยวนี้เขาก็มีช่องของเขาด้วยมันมีการยอมรับกันมากขึ้นเนี่ยมันก็อาจจะหาความสัมพันธ์ได้นะคะเพราะฉะนั้นการหาค่าสัมประสิทธิ์สหสัมพันธ์ใน Pearson correlation ก็เป็นการทดสอบนะคะระหว่างตัวแปรต้นกับตัวแปรตามนั่นเองนะคะซึ่งแต่ละอย่างนี้ทั้ง3อย่างที่ยกตัวอย่างมานี้นะคะก็เป็นการหาค่าสถิติที่เขานิยมทำกันในทางนิเทศศาสตร์ซึ่งจริงๆแล้วในการหาค่าสถิติมันก็มีขั้นสูงมากกว่านี้ด้วยนะคะเช่น factor analysis อะไรอย่างเงี้ยก็คือการทำมันจะยุ่งยากมากกว่านี้เยอะนะคะอันนี้ก็คือพอให้เข้าใจกันมี3อย่างนะคะอันนี้มาดูหัวข้อต่อมาในบทที่3นะคะบทที่3ระเบียบวิธีวิจัยเนี่ยมันจะต้องมีเรื่องของการสุ่มตัวอย่างนะคะเกิดขึ้นนะคะการสุ่มตัวอย่างเนี่ยมันมีกี่วิธีนะคะมันมีอยู่2รูปแบบ
สุ่มตัวอย่างแบบแรกเราเรียกว่าแบบไม่ใช้ความน่าจะเป็นนะคะสุ่มตัวอย่างแบบที่2เราเรียกว่าแบบใช้ความน่าจะเป็นถ้าไม่ใช้ความน่าจะเป็นมันคือการไม่ให้โอกาสประชากรทั้งหมดถูกเลือกเป็นกลุ่มตัวอย่างก็คือหมายความว่าประชากรทั้งหมดอาจจะไม่ได้โดนเลือกเป็นตัวอย่างอย่างเท่าเทียมกันนะคะแต่ข้อดีของมันก็คือเป็นวิธีที่ประหยัดสะดวกและก็รวดเร็วนะคะวิธีนี้เช่นการสุ่มตัวอย่างแบบบังเอิญแบบเจาะจงแบบโควต้าแล้วก็แบบลูกโซ่นะคะแต่อีกแบบหนึ่งก็คือเรียกว่าแบบใช้ความน่าจะเป็นตัวเนี้ยจะมีการคิดแบบลักษณะของการให้โอกาสประชากรทั้งหมดถูกเลือกเป็นกลุ่มตัวอย่างมีข้อดีก็คือกลุ่มตัวอย่างสามารถเป็นตัวแทนประชากรได้ดีนะคะทีนี้เรามาดูว่าทั้งสองแบบนี้มันต่างกันยังไงเพราะว่าแบบไม่ใช้ความน่าจะเป็นเนี่ยมันเป็นวิธีประหยัดสะดวกรวดเร็วแต่แบบใช้ความน่าจะเป็นมันเป็นการใช้ยุ่งยากหน่อยแต่มันดีตรงที่ว่ามันเป็นตัวแทนที่ดีของประชากรทั้งหมดได้นะคะแบบใช้ความน่าจะเป็นก็จะมีแบบง่ายแบบมีระบบแบบชั้นภูมิแบบกลุ่มแล้วก็แบบหลายขั้นตอนนะคะทั้งสองแบบนี้ผู้วิจัยจะเลือกแบบใดก็ได้ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องให้เหมาะสมกับสิ่งที่เราจะตั้งงานวิจัยหรือบริบทของชุมชนที่เราไปทำนั่นเองถ้าเราใช้งานวิจัยระดับประชากรเป็นจังหวัดก็ควรจะใช้วิธีสุ่มแบบใดแบบหนึ่งที่แตกต่างกับงานวิจัยที่การสุ่มแบบชุมชนนะคะในที่นี้ถ้าเราไปแจกแบบสอบถามเป็นชุมชนอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้วิธีสุ่มตัวอย่างแตกต่างไปกับเป็นจังหวัดทั้งจังหวัดนะคะวิธีมีดังต่อไปนี้นะคะวิธีสุ่มแบบแรกเรียกว่าสุ่มแบบบังเอิญเช่นผู้วิจัยกำหนดกลุ่มตัวอย่างเป็นนักท่องเที่ยวจำนวน400คนเดินทางมาเที่ยวในจังหวัดจันทบุรีช่วงเมษาถึงกรกฎาคม 2555 นั้นผู้วิจัยเนี่ยต้องการหาข้อมูลจากนักท่องเที่ยวที่มาท่องเที่ยวในจังหวัดจันทบุรีนะคะวิธีที่ทำการวิจัยเช่นการแจกแบบสอบถามนะคะเจอนักท่องเที่ยวตามสถานที่ท่องเที่ยวที่ไหนก็ได้ก็แจกแบบสอบถามที่นั่นเช่นเจอที่เจ้าหลาวแจกเจ้าหลาวเจอ40 คนก็40 คนถ้าเจอที่น้ำตกพิ้วอีก20 คนก็ไปแจกน้ำตกพิ้วเจอที่แหลมสิงห์สัก10 คนก็ไปแจกแหลมสิงห์อันนี้เป็นต้นนี่เขาเรียกว่าวิธีสุ่มแบบบังเอิญเจอที่ไหนขอให้เป็นนักท่องเที่ยวฉันแจกหมดเจอที่ไหนถ้าเป็นประชากรในจังหวัดจันทบุรีฉันแจกหมดอย่างเงี้ยอันนี้เขาเรียกว่าสุ่มแบบบังเอิญเพราะฉะนั้นสุ่มแบบบังเอิญถ้าย้อนกลับไปเขาบอกว่าอะไรคะไม่ให้โอกาสประชากรทั้งหมดถูกเลือกแสดงว่าฉันไปแจกแบบสอบถามวันเนี้ยก็เจอคนเนี้ยถ้าไปวันอื่นก็เจออีกคนนึงใช่ไหมแสดงว่าเราก็ระบุเฉพาะที่เราสะดวกใช่ไหมเพราะฉะนั้นประชากรเนี่ยมันจะไม่ถูกเลือกทั้งหมดเป็นกลุ่มตัวอย่างโพลนักศึกษาจะเคยได้ยินว่าเฮ้ยเขาบอกว่าคนทั้งประเทศเนี่ยมีความคิดเห็นเรื่องนั้นเรื่องนี้แล้วคุณบอกว่าฉันไม่เห็นจะได้ไปทำอะไรเลยฉันไม่ได้ไปกรอกแบบสอบถามอะไรเลยนั่นแหละเขาอาจจะใช้แบบบังเอิญก็ได้เจอที่ไหนก็แจกที่นั่นอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นกลุ่มตัวอย่างมันไม่ใช่ประชากรทั้งหมดคือมีวิธีเลือกที่แบบเราไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เขาจะมาแจกเมื่อไหร่เขาจะเอาแบบสอบถามกลับไปอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็คือแต่มันข้อดีก็คือสะดวกรวดเร็วซึ่งโพลส่วนใหญ่ก็ใช้อย่างเงี้ยแหละมันต้องสะดวกรวดเร็วเพราะเขาแจกปุ๊บเขาก็จะเอาเลยเพราะว่ามันต้องตามสถานการณ์ใช่ไหมคะพวกโพลเนี่ยแต่ถ้าวิจัยมันไม่จำเป็นต้องเป็นอย่างนั้นนะคะอันนี้ก็คือเรียกว่าวิธีสุ่มแบบบังเอิญมาดูวิธีสุ่มแบบอื่นบ้างนะคะแบบที่2เรียกว่าวิธีสุ่มแบบเจาะจงตัวนี้แบบเจาะจงมันคืออะไรมันหมายความว่าผู้วิจัยเนี่ยต้องการหาข้อมูลจากประชากรและเลือกกลุ่มตัวอย่างจากที่ใดที่1นะคะเพราะผู้วิจัยคาดว่ากลุ่มตัวอย่างสามารถเป็นตัวแทนประชากรได้นะคะตัวนี้ก็คือสมมุติให้เป็นกำหนดกลุ่มตัวอย่าง400 คนเหมือนกันมาท่องเที่ยวในสถานที่ท่องเที่ยวชายทะเลสังเกตว่าแตกต่างจากเมื่อกี้นิดนึงใช่ไหมเมื่อกี้เดี๋ยวเปิดให้ดูเขาบอกว่าเดินทางมาท่องเที่ยวในจังหวัดจันทบุรีก็หมายถึงกว้างใช่ไหมพอแบบเจาะจงปุ๊บมันหมายถึงสถานที่ท่องเที่ยวชายทะเลแสดงว่าไปแค่ทะเลซึ่งของทะเลของเรามีอยู่3 อำเภอใช่ไหมมีอำเภออะไรบ้างอำเภอแหลมสิงห์และอำเภอท่าใหม่อีกอันนึงอำเภอ
ขุมก็มีเนาะมี4สิเนาะและอีกอำเภอคือภูวิมานอยู่อำเภอถูกต้องภูวิมานอยู่อำเภอนายอายังไงวะเนี่ยฉันเด็กกรุงเทพวะเนี่ยหนูยังไม่รู้เลยว่าอะไรคืออยู่อำเภออะไรนี่ไงเมื่อวันพุธถึงให้ไปไงวันพุธนะที่ผ่านมาถ้าเธอได้ไปเธอจะได้ไอเดียในการทำวิจัยเยอะเลยเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าน้องๆเขาเนี่ยทั้ง10อำเภอเนี่ยเขาจะมาเล่าให้ฟังถึงบริบทของแต่ละอำเภอที่เขาจะไปถ่ายทำรายการทีวีคุณจะได้รู้ว่าแต่ละอำเภอเนี่ยเขามีจุดเด่นจุดขายของสถานที่ยังไงบ้างมันจะได้ไอเดียแล้วอาจารย์ก็เสียดายมากที่นักศึกษาไม่ไปแต่ก็โอเคเดี๋ยวเล่าให้ฟังแล้วกันเนาะเนี่ยอาจารย์ก็เลยเพิ่งรู้เหมือนที่นักศึกษาเพิ่งรู้แหละว่าคงไม่มาเนี่ยคืออำเภอนายามตอนแรกเข้าใจว่าเป็นอำเภอท่าใหม่เหมือนกันเพราะความที่เราไม่ได้เป็นคนพื้นที่จริงๆถูกไหมมันก็อาจจะโยงความรู้เพิ่มเติมขึ้นมาได้ยิ่งฟังเยอะเราก็ยิ่งมีความรู้เยอะนะคะเพราะฉะนั้นอะไรที่มีความรู้ไปฟังเถอะนะคะถ้ามันฟรีเนี่ยยิ่งดีเลยนะมากลับมาในเรื่องของการท่องเที่ยวในสถานที่ท่องเที่ยวชายทะเลบ้างเพราะฉะนั้นผู้วิจัยเนี่ยสามารถที่จะเลือกกลุ่มตัวอย่างจากที่ใดที่หนึ่งก็ได้ที่เป็นชายทะเลผู้วิจัยอาจจะเลือกที่อำเภอขลุงก็ได้แล้วท่าฉลับนี่อยู่อำเภอเมืองหรือเปล่าอำเภอเมืองค่ะแสดงว่ามีอะไรละ1อำเภอขลุง2อำเภอเมือง3อำเภอท่าใหม่4อำเภอนายาม5อำเภอแหลมสิงห์พูดไปยังวะไม่มามันอยู่ในนายามก็มันเป็นพื้นที่ที่เขาแบ่งเขตกันแล้วนะคะสรุปว่ามีอยู่5อำเภอใช่ไหมฟังกลับมาถึงวิธีสุ่มแบบเจาะจงเขาบอกว่าเอานักท่องเที่ยวที่เที่ยวในการท่องเที่ยวที่อยู่ชายหาดริมทะเลเพราะฉะนั้นเมื่อกี้นี้เราคิดไว้แล้วในจันทบุรีมีอยู่5อำเภอเพราะฉะนั้นใน5อำเภอแสดงว่าประชากรท่องเที่ยวที่มาทั้ง5อำเภอคือนักท่องเที่ยวที่เป็นชายทะเลทั้งหมดใช่ไหมเราสามารถจะเลือกพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งในการทำวิจัยก็ได้ทุกอำเภอแต่ทีนี้ผู้วิจัยก็ลองมาคิดดูสิว่าอำเภอไหนเราน่าจะไปแจกแบบสอบถามแล้วเจอนักท่องเที่ยวมากที่สุดโดยที่เราไม่ต้องไปทั้ง5อำเภอนึกออกปะเราก็เลยคิดว่าณตอนนี้คนมาเที่ยวเจ้าหล่าเยอะที่สุดเราก็เลยไปที่เจ้าหลาวอย่างเงี้ยเป็นต้นแต่ยกเว้นนะคะถ้าสมมุติเราไม่บอกว่าเป็นการท่องเที่ยวชายทะเลแต่เป็นบอกท่องเที่ยวชุมชนคุณก็ต้องไปฟิกคนละสถานที่กับตัวนี้นะคะเพราะว่ามันคนละอย่างกันนะคะถ้าเป็นท่องเที่ยวชายทะเลเนี่ยก็จะมีอยู่5อำเภอที่อาจารย์ให้เลือกสมมตินักศึกษาก็เลยเลือกไปที่อำเภออะไรนะอำเภอท่าใหม่ซึ่งเป็นชายหาดของอะไรนะเจ้าหลาวโอเคนะคะเพราะฉะนั้นนักศึกษาก็ต้องไปแจกแบบสอบถามให้ครบ400คนที่ชายหาดเจ้าหลาวนะคะดูบนกระดานนะนี่เขาเรียกว่าวิธีสุ่มแบบเจาะจงว่าจะต้องเป็นที่นั้นที่นี้นะคะต่อมาวิธีสุ่มอีกวิธีหนึ่งเรียกว่าสุ่มแบบโควต้าเคยได้ยินไหมว่าเวลาเราสุ่มเอาผู้หญิง20คนผู้ชาย20คนให้เท่ากันอย่างเงี้ยค่ะเราเรียกว่าแบบโควต้าแบบโควต้านั้นผู้วิจัยจะต้องการหาข้อมูลจากประชากรโดยต้องการเปรียบเทียบลักษณะด้านประชากรศาสตร์ด้านใดด้านหนึ่งโดยเฉพาะเช่นอาจจะเปรียบเทียบทางด้านเพศก็แบ่งไปเลยเพศหญิงกับเพศชายให้มันเท่ากันเพราะฉะนั้นเวลาที่ผลการวิจัยออกมามันจะได้ชัดเจนว่านี่เพศนี้นี่เพศนี้นะคะการสุ่มตัวอย่างยกตัวอย่างเช่นเรากำหนดกลุ่มตัวอย่างได้เลยว่าเป็นนักท่องเที่ยวที่เป็นนักเรียน100คนนักศึกษา100คนวัยทำงาน100คนเกษียณ100คนรวมเป็นเท่าไหร่คะ400คนนะคะ400คนพอดีอย่างละ100ไงมี4แบบดูบนกระดานอันนี้สมมุติเป็นคนละกลุ่มกับนักท่องเที่ยวเมื่อกี้ที่ยกตัวอย่างแล้วนะคะอันนี้อาจารย์ก็ยกเป็นแต่ละเขาเรียกอะไรถ้าแบ่งอย่างนี้เขาเรียกเป็น
สถานภาพนะคะสถานภาพเป็นนักเรียนเป็นนักศึกษาหรือวัยทำงานหรือวัยเกษียณอย่างละ100 คนเดินทางมาท่องเที่ยวในสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดจันทบุรีเพราะฉะนั้นผู้วิจัยจะต้องแจกแบบสอบถามนักท่องเที่ยวที่เป็นนักเรียน100 คนนักศึกษา100 คนวัยทำงาน100 คนวัยเกษียณ100 คนจนครบนะคะคือจะไปสถานที่ท่องเที่ยวใดก็ได้ในจังหวัดจันทบุรีแต่คุณจะต้องหานักเรียนให้ได้100 คนจะอยู่ในอำเภอเมืองก็ได้อำเภออะไรก็ได้นะคะเป็นนักศึกษา100 คนจะอยู่ในกระทิงแถวสถาบันอะไรนะเทคโนโลยีราชมงคลนะคะตรงนั้นก็ได้นักศึกษาจากลำไพก็ได้นักศึกษาจากมบูก็ได้หรือวิทยาลัยอาชีวะอะไรก็ได้นะคะเพราะมันเป็นแบบอุดมศึกษานะคะอันนี้ก็คือเป็นการหาแบบโควต้านะคะก็คือจริงๆลักษณะประชากรศาสตร์ไม่ใช่ว่าจะเป็นสถานภาพอย่างเดียวอาจจะเป็นอายุก็ได้คือช่วงอายุ18 ถึง 25 100 คนอย่างเงี้ยค่ะคือตั้งได้หรือการศึกษาในระดับปริญญาตรี100 คนปริญญาโท100 คนปริญญาเอก100 คนอย่างเงี้ยก็คือได้เหมือนกันศาสนาเหมือนกันพุทธ100 คนคริสต์100 คนอิสลาม100 คนนะคะรายได้ก็เช่นกันอาจจะแบ่งเป็นรายได้สูงต่ำปานกลางนะคะก็คือรายได้สูง100 คนต่ำหรือบอกว่ารายได้น้อยก็ได้นะคะ100 คนแล้วก็ปานกลาง100 คนหมายความว่าผู้วิจัยเนี่ยต้องการที่แบ่งแยกระหว่างแต่ละตัวแปรเนี่ยให้มันเท่ากันเพื่อจะได้ชัดเจนในเรื่องของคำตอบนะคะอันนี้ก็คือวิธีสุ่มแบบโควต้าเพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับว่าเวลาผู้วิจัยทำเนี่ยเราต้องการอยากรู้เรื่องอะไรถ้าอยากรู้ว่าอย่างอันแรกเนี่ยสุ่มแบบบังเอิญเราแค่อยากรู้ว่านักท่องเที่ยวในภาพรวมทั้งหมดเขามีความคิดเห็นอย่างไรถูกไหมคะอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของการสุ่มแบบบังเอิญแต่ถ้าแบบเจาะจงเราก็อยากรู้เฉพาะว่านักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวแค่ทะเลเนี่ยมีความคิดเห็นอย่างไรซึ่งจริงๆแล้วบริบทนั้นมันอาจจะมีลึกกว่านั้นก็ได้ทำไมถึงเป็นทะเลเพราะว่าผู้วิจัยอาจจะใช้หัวข้อว่าการวิจัยท่องเที่ยวชายทะเลเชิงนิเวศมันก็เลยต้องเป็นชายทะเลอย่างเงี้ยค่ะมันมีเหตุผลในตัวของมันอย่างอันนี้แบบโควต้าผู้วิจัยอาจจะวิจัยเพราะว่าผู้วิจัยกำลังผลิตรายการโทรทัศน์หรือวิทยุแล้วต้องการแยกแยะระหว่างตัวแปรแต่ละตัวแปรเพื่อจะรู้ว่าถ้าเป็นอายุช่วงนี้ชอบรายการประเภทไหนอายุช่วงนี้ชอบรายการประเภทไหนเพศชายชอบรายการประเภทอะไรเพศหญิงชอบอย่างไรเพื่อที่จะผลิตรายการให้เขาชอบให้เขาดูนั่นเองเพื่อเรตติ้งจะได้สูงใช่ไหมคะอันนี้ก็คือแล้วแต่ว่านักศึกษาเนี่ยอยากทำวิจัยเพื่ออะไรเท่านั้นเองนะคะ